สวัสดีค่ะวันนี้ช่อง TJ Channel จะพาเอาเศษไหมพรมมาถักหมวกสวยๆหลากสีแบบนี้นะคะถ้าใครอยากรู้ว่าถักยังไงเดี๋ยวตามกันไปเลยค่ะอุปกรณ์เศษไหมพรมหลายๆสีนะคะและเข็มโครเชต์เบอร์3/0ค่ะเลือกไหมพรมมา1สีนะคะทำไหมพรมเป็นห่วงคล้ายเลข0เอาเข็มโครเชต์ควักไหมพรมดึงผ่านเดี๋ยวดูตามไปเลยนะคะถักโซ่2ค่ะโซ่2นี้นับเป็น1หลักค่ะในช่องวงกลมตรงนี้เราจะถักที9หลักนะคะที9หลักถักครบแล้วนะคะรวมกับ2ห่วงโซ่ที่เราถักตอนขึ้นแถวก็จะเป็น10หลักค่ะให้ดึงชายไหมพรมตรงนี้ให้แน่นๆค่ะทั้ง10หลักจะเข้ามาชิดหากันหลังจากนั้นให้เราเชื่อมแล้วก็ปิดแถวนะคะต่อไปขึ้นแถวที่2ถักโซ่2ค่ะโซ่2ที่เราถักขึ้นมานี้นับเป็น1หลักนะคะต่อไปให้ถักทีลงไปในช่องแรกเลยค่ะช่องเดียวกับที่เราถักโซ่ขึ้นมานะคะถักที1หลักค่ะตัวนี้ถือเป็น V ตัวที่1นะคะต่อไปให้ถัก V ทุกช่องเลยนะคะก็คือถักที2หลักลงในช่องเดียวกันเรียกว่า V ค่ะถัก V ลงทุกช่องเลยนะคะจะได้ V ทั้งหมด10ตัวหรือจะได้ทีทั้งหมด20หลักค่ะแถวที่2ถักเสร็จแล้วให้เชื่อมแล้วก็ปิดแถวค่ะต่อไปขึ้นแถวที่3ถักโซ่2โซ่ที่ถักขึ้นมานับเป็น1หลักนะคะต่อไปเราถัก V ค่ะก็คือถักที1หลักลงในช่องเดียวกับที่เราถักโซ่ขึ้นมานะคะหรือที่เรียกว่า V ค่ะได้ V แล้วต่อไปถักที1หลักลงในช่องถัดไปค่ะเราจะถักที1หลักสลับกับ V ไปเรื่อยๆจนกระทั่งรอบวงเลยนะคะช่องต่อไปถัก V ค่ะช่องต่อไปถักที1หลักช่องต่อไปถัก V ค่ะช่องต่อไปถักที1หลักนะคะแต่ว่าเราจะเปลี่ยนสีไหมพรมการเปลี่ยนสีไหมพรมเนี้ยก็แล้วแต่คนถักเลยนะคะอยากจะใช้สีไหนหรืออยากจะเปลี่ยนตรงไหนเดี๋ยวดูวิธีเปลี่ยนตามกันไปเลยค่ะได้ที1หลักแล้วช่องต่อไปจะถัก V นะคะเวลาถักเราจะถักครอบเส้นไหมพรมตรงนี้ไปด้วยนะคะจะซ่อนไว้ด้านในค่ะเดี๋ยวดูตามกันไปเลยนะคะ
ช่องต่อไปถักที1หลักค่ะ ต่อด้วยถัก V นะคะ แถวที่3จะถัก V สลับกับ T 1หลักไปเรื่อยๆจนกระทั่งรอบวงเลยนะคะ ส่วนการสลับสีไหมพรมขึ้นอยู่กับคนถักเลยค่ะ อยากจะสลับสีตรงไหนหรืออยากจะสลับสีเป็นสีอะไร เอาตามที่ชอบเลยนะคะ ถักมาถึงตรงนี้เราอยากจะสลับสีกลับไปถักสีเดิมก็ทำได้นะคะ เดี๋ยวดูตามกันไปเลยค่ะ วิธีสลับสีก็ถักแบบนี้นะคะ ส่วนจะสลับสีตรงไหนก็แล้วแต่เราเลยค่ะ แต่ให้จำว่าแถวเนี้ยผังลายก็คือถัก V สลับกับ T 1หลักนะคะ ต่อไปเราจะสลับเป็นสีเขียวนะคะ ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ แถวที่3ถักมาจนกระทั่งรอบวงแล้วให้เราเชื่อมแล้วก็ปิดแถวนะคะ แถวที่3ถักเสร็จแล้วค่ะ เราจะตัดเส้นไหมสีที่เราจะไม่ถักต่อออกนะคะ ขึ้นแถวที่4ถักโซ่2ค่ะ โซ่ที่ถักขึ้นมาให้นับเป็น1หลักนะคะ ต่อไปเราถัก V ค่ะ ก็คือถักที1หลักลงในช่องเดียวกันกับที่เราถักโซ่ขึ้นมานะคะ หรือที่เรียกว่า V ค่ะ ต่อด้วยถักที2หลักค่ะ แถวที่4ถัก V สลับกับ T 2หลักไปเรื่อยๆจนกระทั่งรอบวงเลยนะคะ ส่วนสีไหมพรมอยากจะสลับสีตรงไหนหรือสีอะไรแล้วแต่คนถักเลยนะคะ เอาที่ชอบเลยค่ะ ส่วนวิธีสลับสีสอนไว้ที่แถวที่3แล้วนะคะ
ขึ้นแถวที่5ถักโซ่2ค่ะแถวที่5ถัก V สลับกับ T 3หลักไปเรื่อยๆจนกระทั่งรอบวงเลยนะคะส่วนการสลับสีไหมพรมก็แล้วแต่คนถักเลยค่ะเอาตามที่ชอบเลยนะคะเวลาเราสลับสีไหมพรมเราอาจจะเลือกตัดสีไหมพรมที่เราจะไม่ถักต่อออกได้นะคะ เวลาถักก็ให้ถักครอบเก็บชายไหมพรมไปด้วยค่ะแถวที่5ถักจนกระทั่งรอบวงแล้วให้เราเชื่อมแล้วก็ปิดแถวค่ะต่อไปขึ้นแถวที่6ถักโซ่2ค่ะแถวที่6ถัก V สลับกับ T 4หลักแถวที่7ถัก V สลับกับ T 5หลักแถวที่8ถัก V สลับกับ T 6หลักแถวที่9ถัก V สลับกับ T 7หลักแถวที่10ถัก V สลับกับ T 8หลักแถวที่11ถัก V สลับกับ T 9หลักแถวที่12ถัก V สลับกับ T 10หลักจนกระทั่งได้12แถวนะคะถักเพิ่มหลักแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะส่วนการสลับสีไหมพรมให้สลับตามที่เราชอบได้เลยค่ะเมื่อถักครบ12แถวแล้วให้เราเชื่อมแล้วก็ปิดแถวนะคะเดี๋ยวเราเอาสายวัดมาวัดดูความกว้างของหมวกกันค่ะความกว้างอยู่ที่17เซนนะคะต่อไปเรามาถักตัวหมวกกันนะคะขึ้นแถวที่1ถักโซ่2ค่ะตัวหมวกเราจะถักทีช่องละหลักไปเรื่อยๆจนกระทั่งสุดแถวเลยนะคะจะถักทั้งหมด16แถวค่ะเราจะไม่เพิ่มหลักนะคะเราจะไม่เพิ่มหลักโดยการถัก V ค่ะส่วนการสลับสีไหมพรมจะสลับตรงไหนแล้วแต่ชอบเลยนะคะเลือกสลับได้เลยค่ะถักทีช่องละหลักไปเรื่อยๆจนกระทั่งรอบวงเลยนะคะจะถักทั้งหมด16แถวค่ะเมื่อถักทีช่องละหลักก็จะโค้งมาเป็นตัวหมวกแบบนี้นะคะด้านบนหมวกตรงนี้จะมี12แถวส่วนตัวหมวกตรงนี้จะมี16แถวค่ะต่อไปเราจะมาถักปีกหมวกกันนะคะขึ้นปีกหมวกแถวที่1ถักโซ่2ค่ะโซ่2นี่นับเป็น1หลักนะคะถักที1หลักลงในช่องเดียวกับที่เราถักโซ่ขึ้นมานะคะหรือที่เรียกว่า V ค่ะต่อด้วยถักทีช่องละหลักให้ได้9หลักนะคะ
มื่อถัก T ครบ9หลักแล้วช่องต่อไปให้ถัก V ค่ะเราจะสลับสีไหมพรมตรงนี้นะคะได้ V เสร็จแล้วต่อไปจะถัก T 9หลักนะคะเราจะถัก V สลับกับ T 9หลักไปเรื่อยๆจนกระทั่งสุดแถวเลยนะคะตรงปีกหมวกนี้เราจะสลับสีตรงที่เราถัก V นะคะหรือถ้าบางท่านอาจจะใช้สีเดียวถักจนตลอดแถวเลยก็ได้ค่ะแล้วค่อยไปสลับสีตอนขึ้นแถวใหม่ก็สวยไปอีกแบบนะคะ T ครบ9หลักแล้วนะคะต่อไปจะถัก V ค่ะเราจะสลับสีไหมพรมตรง V นะคะได้ V แล้วถัก T ต่ออีก9หลักนะคะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งสุดแถวเลยค่ะปีกหมวกแถวที่2เราจะถัก V สลับกับ T 9หลักเหมือนกันนะคะเหมือนกับแถวที่1แต่เพื่อให้สีของปีกหมวกแถวที่2เนี่ยมันสลับกับแถวที่1ฉะนั้นตอนที่ขึ้นแถวที่2เราจะถัก V แล้วก็ T 6หลักหลังจากนั้นเราถึงจะถัก V สลับกับ T 9หลักไปเรื่อยๆจนกระทั่งสุดแถวค่ะขึ้นแถวที่2ถักโซ่2ค่ะเหมือนเดิมนะคะโซ่2ที่ถักขึ้นมานับเป็น1หลักให้ถัก T 1หลักลงในช่องที่เราถักโซ่ขึ้นมานะคะหรือที่เรียกว่า V นะคะต่อด้วยถัก T ช่องละหลักให้ได้6หลักค่ะทีครบ6หลักแล้วต่อไปถัก V ค่ะเราจะสลับสีไหมพรมตรงนี้นะคะต่อด้วยถัก T 9หลักแล้วก็ V แล้วก็ T 9หลักแล้วก็ V ไปเรื่อยๆจนกระทั่งสุดแถวเลยค่ะ ขึ้นแถวที่3นะคะแถวที่3จะถัก V สลับกับ T 9หลักไปเรื่อยๆจนกระทั่งสุดแถวเลยนะคะจะถักเหมือนแถวที่1ค่ะถักโซ่2ถัก V ค่ะต่อด้วยถัก T 9หลักค่ะต่อด้วยถัก V แล้วก็สลับสีไหมพรมตรงนี้นะคะ
ต่อด้วยถัก T 9 หลักสลับกับ V ไปเรื่อยๆจนกระทั่งสุดแถวเลยนะคะขึ้นแถวที่ 4 นะคะเพื่อไม่ให้ปีกหมวกของเราบานเกินไปแถวนี้เราจะไม่ถัก V ค่ะเราจะถัก T แค่ช่องละหลักไปเรื่อยๆจนกระทั่งสุดแถวเลยนะคะส่วนการสลับสีไหมพรมก็สลับได้ตามใจเลยค่ะอยากจะสลับสีตรงไหนก็ได้เลยนะคะขึ้นแถวที่ 5 ค่ะถักโซ่2แถวที่ 5 จะถัก V สลับกับ T 11 หลักไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งสุดแถวเลยค่ะส่วนการสลับสีไหมพรมจะสลับตรงที่เราถัก V ค่ะได้ทีครบ 11 หลักแล้วต่อไปถัก V นะคะพร้อมกับสลับสีไหมพรมค่ะ ขึ้นแถวที่ 6 นะคะแถวที่ 6 จะถัก V สลับกับ T 12 หลักค่ะแต่ขึ้นแถวตอนแรกจะถัก V แล้วก็ T 6 หลักก่อนหลังจากนั้นค่อยถัก V สลับกับ T 12 หลักนะคะโซ่2นับเป็น1หลักนะคะถัก T ลงในช่องเดียวกันกับที่เราถักโซ่ขึ้นมาที่เรียกว่า V ค่ะต่อด้วยถัก T ช่องละหลักให้ครบ6หลักนะคะช่องต่อไปถัก V ค่ะพร้อมกับสลับสีไหมพรมนะคะ ต่อด้วยถัก T ช่องละหลักให้ครบ12หลักค่ะช่องต่อไปถัก V ค่ะพร้อมกับสลับสีไหมพรมนะคะต่อด้วยถัก T 12 หลักสลับกับ V ไปเรื่อยๆจนกระทั่งสุดแถวเลยนะคะขึ้นแถวที่ 7 นะคะแถวที่ 7 จะถัก V สลับกับ T 13 หลักไปเรื่อยๆจนกระทั่งสุดแถวเลยนะคะถัก V ค่ะต่อด้วยถัก T ช่องละหลักให้ครบ13หลักนะคะช่องต่อไปถัก V ค่ะ แถวที่ 7 ถัก V สลับกับ T 13 หลักไปเรื่อยๆจนกระทั่งสุดแถวเลยนะคะขึ้นแถวที่ 8 แถวที่ 8 จะถัก V สลับกับ T 14 หลักนะคะแต่ตอนขึ้นแถวเนี่ยจะถัก V แล้วก็ T 6 หลักก่อนหลังจากนั้นจะถัก V แล้วก็สลับกับ T 14 หลักไปเรื่อยๆจนกระทั่งสุดแถวเลยค่ะถัก V ค่ะต่อด้วย T 6 หลัก
ช่องต่อไปถัก V พร้อมกับสลับสีไหมพรมนะคะ ต่อด้วยถัก T 14 หลักค่ะ ช่องต่อไปถัก V พร้อมกับสลับสีไหมพรมนะคะ แถวที่ 8 จะถัก V สลับกับ T 14 หลักไปเรื่อยๆจนกระทั่งสุดแถวเลยนะคะ ปีกหมวกเราเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาถักริมกันค่ะ วิธีถักริมเดี๋ยวดูตามกันไปเลยนะคะ ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งรอบวงเลยค่ะ เมื่อเราถักริมมาจนกระทั่งรอบวงแล้วให้เราเชื่อมแล้วก็ปิดแถวปิดชิ้นงานนะคะ เสร็จแล้วให้เก็บชายไหมพรมให้เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วค่ะหมวกไหมพรมหลากสีของเรา ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง TJ Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ